สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะเราจะมารับคำท้าชื่อแท็กว่า Lovely Squishy Tag นะคะตามนี้เลยเราลืมชื่อLovely Squishy Tag นะคะถูกแล้ว CR ตัวหน้าสกอร์ Squishy นะคะตามนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะAll these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. Nobody. ข้อที่1นะคะสกูชี่ที่ชอบที่สุดนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นไก่นะคะไก่กุ๊กนะคะกลิ่นหอมมากคือมันชิ้นใหญ่มากๆมันตัวอ้วนนะคะคือแต่ว่าลูกกระตาตรงนี้ไม่เท่ากันเลยเราชอบที่สุดแล้วนะคะชอบเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะข้อที่2นะคะสกูชี่ที่ห่วงที่สุดนะคะก็เรามีอยู่5ชิ้นพอดีเราชอบ5ชิ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะที่ห่วงที่สุดเหรอก็จะเป็นนี่เลยค่ะเป็นลูกแพรนะคะที่ห่วงที่สุดแล้วนี่เราเพิ่งได้ถุงแก้วมาเมื่อวานแม่เราซื้อให้มาแม่เราซื้อให้มาอะไรล่ะปะโถคือมันสโลว์มากชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นปังปอนคาบิบาลาซานนะคะเราห่วงที่สุดแล้วเพราะมันชิ้นใหญ่อันนี้เพื่อนให้มานะคะชอบบีบชิ้นนะจังชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้นะคะคนสวยให้มานะคะชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยนี่คนสวยก็ให้มาอีกแล้วนะต่อไปอันนี้เป็นปังปอนคาเฟ่ดีเอ็นนะคะนะคะลายเส้นนะสโลว์มากเราไปดูข้อที่3กันเลยค่ะข้อที่3นะคะก็จะเป็นสกูชี่ที่บีบบ่อยที่สุดนะคะก็จะเป็นนี่เลยชอบบีบเนี่ยบีบจนถุงยับเลยเห็นไหมมันจะมีบางชิ้นที่เรายังไม่ได้รีวิวนะชอบบีบมากเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรตอนที่ยังไม่มีถุงแก้วนะเราก็จะแบบบีบกับชิ้นเนี้ยตลอดเลยเนี่ยมันสโลว์เพราะถุงนะคะอย่าไปคิดอะไรมากเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อที่4นะคะสกูชี่ที่ไม่ค่อยได้บีบจะเป็นชี่ที่ไม่ค่อยได้บีบนะคะก็จะเป็นนี่เลยปังเนยสด ช
ได้บีบนะ เพราะว่ามันอยู่ลึกสุดเลยชิ้นเนี้ย ที่5นะคะสกูชี่ชิ้นแรกในคอลเลกชันนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยชิ้นนี้นะคะ คือจริงๆมันเป็นดอกไม้เป็นอย่างนี้ปุ๊บนี่ใช่ไหมคะและน้องเราก็ฉีกไป จริงๆต้องเป็นหัวเห็ดแมวนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ไหมหัวเห็ดแมวหายอ่ะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ชื่อเถอะเราไม่ค่อยชอบหรอกชิ้นนี้แต่เราก็รักมันนะคะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเหลืออีก2ข้อสุดท้ายข้อที่6นะคะสกูชี่ที่ได้มาฟรีก็จะเป็นนี่เลยได้เยอะมากเลยมันมีบางชิ้นนะคะที่เรายังไม่ได้รีวิวแพ็กเกจเราไปดูข้อสุดท้ายกันเลยค่ะสุดท้ายนะคะสกูชี่ที่ซื้อพร้อมกันก็จะเป็น2ชิ้นนี้นะคะต้องซื้อพร้อมกันอยู่แล้วนะคะโอเคก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะชิ้นนี้สโลว์กว่าและงานเนี้ยบกว่าด้วยสโลว์มากแล้วชิ้นนี้นี่ค่ะคือดูมันไม่เข้ากันเลยนะคะแต่เราก็ชอบบีบนะชิ้นนี้หอมมากเพื่อนๆเฮ้คุณเล่ยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down.